วัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอกมวลกรุ๊ปนะครับวันนี้ก็จากหลังจากที่ห่างหายไปดนนะครับก็ได้กลับมาเฮ็ดคลิปใหม่นะครับแต่ว่าสิเฮ็ดเกี่ยวกับอาชีพรถดำนะครับเพราะว่าอยากลองเบิ่งอาชีพนี้นะครับว่ามันสิเป็นยังไงนะครับอาชีพรถไถกับบ่ได้ป้าทิมนะครับแต่ว่าช่วงนี้เห็นว่าอาชีพรถดำกำลังบูมนะครับก็เลยลองมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเพื่อว่าสิเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่พ่อสิมีรายได้นะครับรถไถก็พอมีงานแน่เรื่อยๆครับแต่ว่าบ่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายให้เบิ่งนะครับก็มื้อนี้ได้มีโอกาสเนี่ยมาถ่ายรถดำให้เบิ่งนะครับก็พอสิเป็นอีกทางเลือกบ่ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอาชีพนะครับเพื่อสิเอามาต่อยอดในชีวิตนะครับก็ลองเบิ่งครับลองศึกษาดีๆนะครับสำหรับผมก็ลองผิดลองถูกครับหลายอย่างอยู่ครับเฮ็ดทุกอย่างที่คิดว่ามันสิดีนะครับเอาหมดผู้ใดว่าตัวใดดีเอาหมดแต่มันก็ได้อยู่ครับแต่แค่ว่ากำลังคนของเฮาบ่เพียงพอนะครับคนแค่คนเดียวสิเฮ็ดหลายหน้างานมันเป็นไปบ่ได้นะครับแต่สำหรับรถดินนี่ก็เอามาไว้ทะแลนหน้าแรงนะครับอีกจักหน่อยก็ต้องเป็นลงรถไถแล้วนะครับหรือเป็นฤดูกาลของรถไถต่อนะครับก็สิบ่ได้ปล่อยให้เวลามันเสียเปล่านะครับให้มันมีรายได้เข้ามาจุนเจือตลอดนะครับเข้ายากมากเลยครับรถรอประจำทีมงาน
เอ้ามักเล่เขามาบ่ดิมักเล่บ่ได้มาแล่นน้ำเด็ดมันนี่ก็พามาเอาดินครับ มาลองนางรถเบิ่งครับ ว่าวิถีชีวิตคนขับรถดำนี่มันลำบากสำเร็จเบิ่งครับบ่ได้กินนะครับข้าวกล้องครับห่อเขามากินครับไปจะขั้นเหรอ2 ขั้นเลย2 3 4 5ขั้นเหรอเฮ็ดไม่ได้เกี่ยวหรือยังไงไม่ได้เกี่ยวยังไง ของงานหนังไปเป็น13 แขนไม่ลงกระหม่อมเนี่ยนะแขนไม่ลงกระหม่อม ลงมาได้มันเป็นผู้สา อย่างแล้วมันวางไม่ลง ลงของเก้าบ่ มันแล้วมันมาบนไม่ลงหันนี่มันมาลงไทยเจ้า นับเช็คมันก็ครบอยู่ได้ล่ะเช็คพันมันก็ครบอยู่ได้ล่ะซิดมันลงมาได้มันเป็นผู้สาแล้วตัวเป็นอะไรเป็นที่คนเดียวแอนคือคนเดียวก็นี่ล่ะเรื่องของเป็นก็แลนด์ลงมันแล้วมันจอดกินไปหมดเลย โอ้โอ้โอ้ มากเลย ห้องไว้แน่หมูเอามาหนีห้องเอ้หมู ยังว่ามีเบรกเหรอ มันมีเบรกมือจริงๆเกียร์ล็อกก็มีเบรกมือดิเกียร์ล็อกเอาดีนะหมูนี่ไอ้ก็เบรกขึ้นฟรีแล้ว ทะเบียนมาเมื่อใดวะนี่ทะเบียน มาแล้วทะเบียนเดือนเดียวได้โอ้แอดรถแอดรถมาจากกรุงเทพ จ้างว่าไก่อีหลีวะ เสียหมู มันคุ้มเลย เสียหมูสิซื้อรถอีกคันเลยซื้อรถไถซื้อคันนี้แล้วซื้ออีกคันหนึงอีก2 คัน อืม เสียน้อย
ง่ายขึ้นเนาะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ